Little Pie Story ตอนที่ 1 ยินดีที่ได้รู้จักท่ามกลางถนนเล็กๆที่คดเคี้ยวผ่านทุ่งนาและต้นไม้ใหญ่เสียงล้อรถยนต์กลิ้งผ่านเงาแดดบ่ายครอบครัวเล็กๆ3 คนพ่อแม่และเด็กชายตัวน้อยชื่อพายกำลังมุ่งหน้าสู่บ้านหลังใหม่ที่จริงแล้วมันคือบ้านเก่าบ้านของคุณปู่ที่จากไปนานแล้วหลังจากหลายปีที่ทำงานในเมืองใหญ่วันนี้พ่อตัดสินใจพาแม่กับพายกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเกิดอีกครั้งทำไมเราต้องย้ายมาที่นี่ล่ะครับเพราะพ่อย้ายมาทำงานที่นี่ไงลูกอีกอย่างที่นี่ก็บ้านคุณปู่นะลูกมีป่ามีสวนมีต้นไม้เยอะแยะเลยไม่เห็นสนุกเลยพายชอบเล่นเกมในห้องเอานะรับรองพายต้องชอบที่นี่เห็นไหมที่นี่สวยอากาศก็ดีแถมมีที่วิ่งเล่นให้พายเยอะแยะเลยแต่มันไกลนี่ครับโอ้เราต้องอยู่สักระยะนะลูกเชื่อพ่อเถอะพอถึงเวลาเราย้ายกลับจริงๆพายจะไม่อยากย้ายในที่สุดทั้ง3ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านไม้เล็กๆที่ล้อมรอบด้วยป่าใหญ่พายเล่นเกมอีกแล้วนะลูกโถแม่พายเพิ่งเล่นเองลองออกไปเดินเล่นรอบๆสิลูกแต่อย่าไปไกลนะอยู่แถวๆนี้ก็พอก็ได้ครับช่วงบ่ายในวันเงียบสงบพายเดินทอดน่องเข้าไปในป่าใบหน้าเต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายไม่มีทีวีไม่มีเพื่อนไม่มีเกมให้เล่นเขาเตะก้อนหินไปตามทางแคบๆจนเสียงบางอย่างดึงดูดความสนใจจิ้งหรีดร้องแผ่วใบไม้ไหวเบาๆเสียงนกเจ้ยแจ้วอยู่ไกลๆพายชะงักแล้วเงยหน้าขึ้นมองรอบตัวโลกที่เคยเงียบกลับมีเสียงต้นไม้ที่เคยนิ่งกลับดูเหมือนหายใจที่นี่ไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดแฮะเขายิ้มจางๆแล้วก้าวต่อไปก่อนจะสะดุดตากับบางอย่างโอ้มีบ้านต้นไม้ด้วยไปดูดีกว่าเจ้าหนูมาทำอะไรแถวนี้หรืออ่ะนกคุกพูดได้เหรอก็พูดได้อยู่นี่ไงแล้วเจ้าล่ะเป็นใครกันผมชื่อพายครับแล้วคุณล่ะครับชื่ออะไรข้าไม่มีชื่อนักหนูน้อยเป็นไปไม่ได้ทุกคนต้องมีชื่อสิครับจะได้เรียกกันถูกข้าอยู่คนเดียวมานานไม่มีใครเรียกข้าก็อยู่ของข้าได้จะชื่อหรือไม่ชื่อก็ไม่ทำให้ข้าฉลาดน้อยลงหรอกนะแต่ถ้าไม่มีชื่อจะรู้ได้ยังไงว่าเราหมายถึงใครหากสิ่งที่ข้าเป็นนั้นชัดเจนพอเจ้าก็จะรู้เองว่าใครคือข้าโดยไม่ต้องพึ่งชื่อแล้วคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับข้าอยู่ที่นี่มานานแล้วนานกว่าปู่เจ้าอีกฮะคุณรู้จักปู่ผมด้วยเหรอครับงั้นผมขอเรียกคุณว่าคุณปู่ฮู้ก็แล้วกันเพราะเป็นเพื่อนกับปู่ของผมอายุน่าจะใกล้เคียงกันเฮ้อแล้วแต่เจ้าจะเรียกเธอตราบใดที่เจ้าฟังในสิ่งที่ข้าพูดให้ดีชื่อก็เหมือนป้ายบอกทางมันช่วยให้เราเรียกกันได้สะดวกแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือเส้นทางที่เจ้ากำลังเดินและเจ้าจะเป็นใครในเส้นทางนั้นเพราะแม้ไม่มีชื่อตัวตนก็ยังอยู่และนั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพระหว่างเด็กน้อยผู้ตั้งคำถามกับนกฮูกผู้ไม่สนชื่อในบ้านต้นไม้กลางป่าที่ซ่อนคำตอบไว้มากมายพ่อครับแม่ครับวันนี้พายเจอนกฮูกพูดได้ด้วยอย่างนั้นเหรอลูกแล้วลูกไปพูดอะไรกับมันล่ะพ่ออย่าเรียกเขาว่ามันสิครับเขาน่าจะแก่กว่าพ่ออีกผมเรียกว่าคุณปู่ฮูกโอเคปู่ฮูกก็ปู่ฮูกว่างๆชวนปู่แกมาเซ้นที่บ้านเราสิโอเคครับ2 พ่อลูกนี่พูดอะไรกันเป็นตู่เป็นตะอ้าวแม่มาวันแรกลูกเรามีเพื่อนแล้วนะถึงจะเป็นนกก็เถอะอ้าวพ่อกับแม่ไม่เชื่อพายนี่งื้อ เสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกันในบ้านหลังเล็กเสียงที่อบอุ่นยิ่งกว่าข้าวร้อนๆที่อยู่ตรงหน้าเธอนะเพื่อนรักลุยกันเลยฮ่าฮ่าตื่นเช้ามาเจอแด
เป็นกำลังใจให้พายกับคุณปู่ฮูกด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันทุกวันเสาร์ 8 โมงเช้านะครับ